วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ค่ะเล็กจะทำเมนูอีสานอีกหนึ่งเมนูนะคะนั่นก็คือเมนูน้ำพริกเห็ดฟางนั่นเองค่ะหรือว่าทางบ้านเรานะคะก็จะเรียกว่าแจ่วเห็ดฟางนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูน้ำพริกเห็ดฟางกันนะคะเริ่มด้วยเห็ดฟางค่ะพริกแดงจินดานะคะหอมแดงกระเทียมไทยปรุงรสด้วยมะนาวค่ะน้ำปลาร้าน้ำปลาแล้วก็ปิดท้ายโรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะส่วนผสมครบแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเข้าสู่ขั้นตอนแรกนะคะของเมนูน้ำพริกเห็ดฟางหรือว่าแจ่วเห็ดฟางบ้านเรานะคะหลังจากที่เราตั้งกระทะนะคะเป็นไฟอ่อนนะคะร้อนแล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมก็เริ่มคั่วพริกหอมแล้วก็กระเทียมได้เลยค่ะใส่กระเทียมนะคะอันนี้เล็กเลือกใช้กระเทียมไทยนะคะหอมแดงแล้วก็พริกค่ะก็สำหรับอัตราส่วนและวิธีการทำนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปติดตามดูอย่างละเอียดได้ค่ะที่ทางเว็บไซต์นะคะ foodtravel.tv ค่ะเลือกใช้กระเทียมไทยเม็ดเล็กนะคะกลีบเล็กเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีความหอมมากกว่าเวลาที่เราตำน้ำพริกอะค่ะมันก็จะมีความแบบกลมกล่อมหอมแต่ถ้าหากระเทียมไทยไม่ได้เนาะแบบมีกระเทียมจีนกลีบใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมก็ใส่แค่ประมาณ 4-5 กลีบก็ได้ค่ะอันนี้ก็คั่วให้สุกนะคะวิธีสังเกตนะคะว่าพริกหอมแล้วก็กระเทียมเริ่มสุกนะคะเนี่ยค่ะจะมีเสียงดีดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแบบนี้ค่ะก็คือพริกเขาเริ่มที่จะสุกแล้วค่ะเริ่มที่จะแตกแล้วกลิ่นก็จะฉุนขึ้นเล็กน้อยนะคะตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะนำหอมกับกระเทียมนะคะมาคั่วเนี่ยคุณผู้ชมก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะว่าจะได้เชื้อราที่อยู่ในหอมกับกระเทียมค่ะจะได้ออกไปด้วยสุกแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยนะคะหลังจากที่เราคั่วพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาคั่วเห็ดฟางกันต่อนะคะจริงๆแล้วเห็ดฟางเนี่ยถ้าเอาแบบว่าคุณผู้ชมสะดวกเราก็ทำได้ง่ายนะคะก็คือคั่วกับกระทะได้เลยแต่ว่าถ้าที่บ้านมีพื้นที่มีเตาถ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาไปย่างมันก็จะมีความหอมเพิ่มขึ้นมาค่ะนี่เราก็แบบทำกันแบบคนเมืองเนาะ ก็คั่วให้เห็ดเกรียมสุกนะคะเพื่อที่จะได้โขลกได้ง่ายอันนี้เนี่ยเห็ดฟางเราจะโขลกแบบไม่ต้องละเอียดมากโขลกหยาบจะได้เคี้ยวรสสัมผัสนิดนึงนี่ละค่ะเห็ดฟางก็คั่วสุกได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวเรานำไปพักให้เย็นนะคะหลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะหลังจากที่เราคั่วพริกหอมกระเทียมนะคะสุกเรียบร้อยแล้วรวมถึงเห็ดฟางนะคะเราก็จะมานำทุกอย่างค่ะมาโขลกรวมกันค่ะเป็นน้ำพริกเห็ดฟางหรือว่าแจ่วเห็ดฟางค่ะเริ่มเลยหอมกระเทียมพริกนะคะโขลกให้เข้ากันค่ะโอเคค่ะหลังจากที่โขลกพริกหอมแล้วก็กระเทียมนะคะเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะตามด้วยเห็ดฟางค่ะที่เราคั่วสุกเรียบร้อยแล้วนะคะก็ค่อยๆใส่ไปแล้วก็โขลกไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องโขลกละเอียดมากค่ะจะได้เคี้ยวด้วยอันนี้เล็กจะทำสูตรน้ำพริกเห็ดฟางที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้ส่วนผสมอะไรยุ่งยากเนาะก็คือไม่ได้ใส่ปลาไม่ได้ใส่อะไรก็คือจะเป็นเห็ดเพียวๆเลยแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ทานเห็ดฟางนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเห็ดอย่างอื่นก็ได้ค่ะวิธีทำก็เหมือนกันหอมโอเคแล้วค่ะหลังจากที่เราโขลกเห็ดฟางนะคะเข้ากันดีกับพริกหอมกระเทียมแล้วเนี่ยก็เริ่มลงมือปรุงได้เลยค่ะก็แจ่วเห็ดวันนี้เล็กจะใส่น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปสัก2 ช้อนเนาะเพิ่มความนัวแล้วก็น้ำปลาอีกเล็กน้อยค่ะก็เดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่าขาดรสชาติอะไรแล้วก็เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มแจ่วเห็ดนี้เราจะใส่มะนาวด้วยนะคะปรุงรสมะนาวไปด้วยได้แล้วค่ะก็เราปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีนะคะก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูแจ่วเห็ดฟางนะคะหรือว่าน้ำพริกเห็ดฟางนั่นเองค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูแจ่วเห็ดฟางหรือว่าน้ำพริกเห็ดฟางนะคะผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูสูตรแล้วก็วิธีการทำอย่างละเอียดได้นะคะที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้เล็กลาไปแล้วสวัสดีค่ะ